อ้เหมียวมันขี้ไปแล้ว1 ก้อน2 ก้อนลง3 ก้อนแล้ว4 ก้อนเฮ้ยลาดเลยเว้ยเหมียวลาดเองเลยอืมเอ้ยลบลบไปเลยอ่าลงไปแล้วไม่มีแล้วนั่นออกมา